สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารแบบกึ่งเกาหลีหรือว่ากึ่งญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูกุ้งผัดซอสโคชูจังนะคะค่ะเรามาเริ่มทำเมนูกุ้งผัดซอสโคชูจังกันเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวแนนจะหมักกุ้งด้วยเกลือพริกไทยก่อนนะคะอันนี้เป็นเกลือค่ะแล้วก็พริกไทยสำหรับตัวกุ้งนะคะอันนี้แนนใช้เป็นกุ้งขาวค่ะกุ้งขาวเกษตรตัวใหญ่หน่อยเราก็แค่เอามาแกะเปลือกออกให้หมดนะคะแล้วก็ตัดผ่าแล้วก็เอาเส้นดำออกแค่นั้นเองแล้วก็อันนี้เป็นแป้งมันนะคะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะกันค่ะอันนี้เราจะทำตัวกุ้งผัดซอสโคชูจังกันนะคะอันนี้เป็นกุ้งที่แนนหมักไว้เกลือพริกไทยแล้วก็ใส่แป้งไว้แล้วนะคะทีนี้เราจะเอาไปทอดให้สุกค่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะมากพอทอดสุกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นนะคะเราค่อยมาคลุกซอสทีหลังประมาณนี้สุกแล้วสุกแค่ประมาณสัก 70% ก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวตอนเราเอาไปคลุกซอสเนี่ยมันก็มีความร้อนอยู่แล้วนะคะประมาณนี้ได้แล้วเดี๋ยวแนนขอเอากุ้งขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะอันนี้แนนก็เอากุ้งออกจากเตาแล้วนะคะทีนี้ตัวน้ำมันที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำตัวซอสต่อเลยนะคะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะใส่น้ำสต๊อกลงไปตามด้วยกระเทียมสับค่ะแล้วก็ซอสพริกโคชูจังซอสมะเขือเทศแล้วก็ใส่ทุกอย่างอะพริกป่นค่ะพริกป่นเกาหลีอันนี้จะไม่ได้เผ็ดมากนะคะจะแบบแค่เพิ่มสีอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองสาเกค่ะน้ำตาลทรายมานี้เราชิมรสชาติเอาก็ให้ซอสมันข้นหน่อยค่ะค่อยใส่กุ้งลงไปเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งซอสมันก็จะข้นกว่านี้นะคะโอเคประมาณนี้เห็นไหมเริ่มข้นแล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่กุ้งลงไปเนี่ยมันจะได้เคลือบตัวกุ้งเนาะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยถั่วลันเตาเพิ่มสีสันคลุกให้น้ำมันงวดนิดนึงอันนี้เราก็ผัดจนเริ่มงวดแล้วนะคะทีนี้เราก็สุดท้ายเลยน้ำมันงาเพิ่มความหอมหน่อยค่ะคลุกให้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะอันนี้เราก็จัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูกุ้งผัดซอสโคชูจังนะคะนี่เลยโรยพริกไทยหน่อยนึงก็ได้ค่ะถ้าหากที่บ้านใครมีเป็นงาขาวคั่วก็เอามาโรยอีกก็ได้นะคะก็จะมีความเพิ่มแบบหอมๆมากขึ้นอีกทานคู่กับผักสลัดอันนี้แนนใช้เป็นตัวบัตเตอร์เฮดนะคะหรือว่าถ้าหากใครจะทานกับตัวผักกรีนลีฟกรีนโอ๊กลีฟเรดโอ๊กลีฟก็ได้เหมือนกันค่ะเรียบร้อยแล้วถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv จะมีขั้นตอนวิธีการทำแบบวัตถุดิบบอกแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ